หาอะไรจ๊ะจ๊ะเอ๋นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่เขาเรียกว่าแมวขโมยใช่ไหมใช่ไหมขึ้นมาทำอะไรลงไปในอ่างล้างจานตายแล้วอ๋อขอโทษหล่อนหิวน้ำเหรอนี่เหรอที่กินน้ำหล่อนน่ะ